ดื่มชาไทยแล้วสดชื่นมากยิ่งอากาศร้อนๆแบบนี้นะคะอืมเฮ้ยดื่มแล้วชื่นใจสวัสดีค่ะแล้วเราก็มาเจอกันอีกแล้วนะคะช่วงนี้อาจจะยุ่งๆนิดนึงเพราะว่าทำงานด้วยแล้วก็ช่วงนี้ติดดูหุ้นในตลาดด้วยดูทั้งดูข่าวดูกราฟอะไรด้วยทำงานก็เหนื่อยด้วยไหนต้องไปรับส่งลูกซ้อมซ็อกเกอร์อีกเสาร์อาทิตย์ปกติก็จะมีซ็อกเกอร์ทัวร์นาเมนต์ตลอดเลยนะคะก็เลยอาจจะไม่ค่อยมีเวลาได้ทำคลิปมากเท่าไหร่เดือนนี้เดือนตุลาคมเป็นเดือนครบรอบแต่งงานค่ะก็เลยอยากจะมาแชร์เรื่องราวความรักนิดนึงแล้วนะคะครบ14ปีแต่งกันมาตั้งแต่ปี07ก็14ปีพอดีเจอกับสามีเมื่อปี2500คือเป็นปีที่แหม่มมาที่อเมริกานะคะตอนนั้นมาโครงการโอแพค่ะมาเป็นโอแพที่อเมริกาแล้วก็โฮสต์แฟมิลี่เราอยู่ที่บอสตันแล้วเราไปลงที่บอสตันแล้วครอบครัวสามีก็คืออยู่ที่บอสตันกันหมดเลยแล้วตอนนั้นเขาเพิ่งรับราชการทหารใหม่ๆเนาะเขาก็สเตชันอยู่ใกล้บ้านเขาก็คือสเตชันอยู่ที่ Hanscom Air Force Base ในบอสตันนะคะก็เลยมีโอกาสได้เจอกันตอนนั้นยังเจอกันตอนนั้นเราอายุ26-27มั้งคะแล้วก็สามีอายุ25ไม่ใช่รักแรกพบค่ะเพราะว่าตอนที่เจอกับสามีครั้งแรกเเขาเตี้ยคือเราไม่ค่อยชอบคนเตี้ยเท่าไหร่ไงแต่ว่าพอคบกันไปคือตอนนั้นด้วยความที่เราสองคนยังเด็กมากๆคือจะว่าเด็กก็ไม่เด็กคืออยู่ในระหว่างวัยแบบวัยรุ่นเข้าสู่วัยผู้ใหญ่เนาะอายุ25-26กันแล้วอะไรเงี้ยคือสามีจะอายุน้อยกว่าปีครึ่งค่ะแล้วก็ตอนนั้นคือนึกถึงเราตอนอายุ26 27 25 26อะไรเงี้ยคือก็จะเป็นวัยแบบวัยกำลังกินก็ยังกินยังเที่ยวชอบอะไรเงี้ยค่ะก็เจอกันครั้งแรกก็อย่างที่บอกว่ามันไม่ค่อยเราก็ไม่ค่อยประทับใจเท่าไหร่เพราะคือตอนนั้นด้วยความที่เราอายุน้อยกันเราก็จะมองแบบมองคนมองที่ความหล่อก่อนนะมองความหล่อความสูงก่อนนะเขาก็อาจจะมองเราที่แบบก็เหมือนกันเนาะคือวัยนั้นก็คือจะมองคนที่รูปร่างภายนอกรูปลักษณ์ภายนอกก่อนอะไรอย่างเงี้ยเราก็จำไม่ค่อยได้พยายามนึกออกว่าตอนนั้นมันเจอกันแล้วอะไรยังไงก็เจอกันแต่เขาก็ติดต่อมาเรื่อยๆนะคะแล้วก็เขาก็นัดชวนไปเที่ยวครั้งที่สองไปเที่ยวครั้งที่สองเนี่ยคือไปเที่ยวไปเดทกันแบบเต็มตัวเลยเขาพาไปที่เขาพาเข้าป่าค่ะไปเล่นเพนท์บอลแล้วเล่นเพนท์บอลจำไม่ได้ที่แมสซาชูเซตส์หรือว่าที่นิวแฮมป์เชียร์แต่ว่ามันจะอยู่ไกลตัวเมืองบอสตันออกไปเลยนะคะก็เข้าไปในป่าจริงๆเลยคือเขาเล่นกันแบบนั้นเนาะแล้วเราอะตอนอยู่เมืองไทยเราเคยได้ยินเราเคยเห็นสนามเพนท์บอลคือจะเป็นสนามแค่แบบภายในบริเวณสี่เหลี่ยมที่แบบมองไปก็สุดลูกตาแล้วก็จะมีกองฟางเป็นกองแบบให้แบบคนเล่นหลบลูกเพนท์บอลลูกปืนอะไรเงี้ยเขาพาไปเล่นเพนท์บอลครั้งแรกในชีวิตเลยเนี่ยก็แบบเฮ้ยตกใจมันเข้าไปในป่าจริงๆเลยอะแล้วเราก็แบบเฮ้ยเราจะหลงไหมเนี่ยจะอะไรไหมเนี่ยอะไรเงี้ยแล้วเล่นเพนท์บอลตอนนั้นเราก็เล่นไม่ค่อยเป็นเนาะเขาก็บอกเล่นอย่างนี้นะยูก็แบบถือการยิงฝ่ายตรงข้ามนะแล้วคือแบบพูดได้แป๊บเดียวเขาวิ่งออกตัวไปเลยค่ะแล้วไม่รอวิ่งแล้วไม่รอเราเขาก็อยู่ข้างหลังแล้วอะไรวะเนี่ยคิดแบบว่าถ้าจะคิดแบบว่ามันจะเหมือนในหนังไหมเขาจะแบบเราคิดว่าเขาอะจะวิ่งปกป้องเราไปแบบตามทางเพราะเราไม่รู้อะไรเลยไม่รู้ว่าเล่นยังไงไม่รู้ว่าเราต้องวิ่งไปในไหนเราไม่เคยมาเล่นในเพนบอลที่นี่แล้วมันเป็นป่าจริงๆอะป่าแบบมีต้นไม้อะไรเงี้ยเขาก็วิ่งหายไปไหนไม่รู้แล้วก็โอ๊ยตายแล้วทำไงแล้วก็วิ่งหลบห้องหลบแบบคือวิ่งหลบใต้ต้นไม้ของเราไปมันก็มีแบบฝ่ายตรงข้ามยิงมาเราไม่รู้ใครเป็นใครก็ไม่รู้แล้วเขาก็หายไปเลยมองหาเขาไม่เจอแล้วก็แบบสักแป๊บนึงก็ได้ยินเสียงเหมือนจะได้ยินเสียงเขาเรียกแล้วนะ
แบบอะไรเงี้ยแล้วก็เอ้ยมันอยู่ไหนแล้ววะไม่มีแบบว่าบอดี้การ์ดเป็นฮีโร่มาปกป้องนางเอกไม่มีค่ะไม่มีเลยวิ่งน้ำหน้าจุดหายไปเลยแล้วก็จำได้ว่าตอนหลังๆเขาวิ่งมาตามหาเรานะเพราะเราไปไหนได้ไม่ไกลเลยเพราะเรากลัวเรากลัวจะหลงป่าด้วยแล้วเราก็โดนฝ่ายตรงข้ามหรือใครก็ไม่รู้มายิงเราใช่ปะกลับมาที่บ้านโฮสต์ตอนนั้นเนี่ยคือแบบเป็นจำแต่งเต็มตัวหมดเลยเป็นแบบรอยช้ำจำเต็มตัวหมดเลยกลับมาโฮสต์ก็แบบตกใจมากตกใจแล้วโฮสต์เขาก็แบบคือไม่ค่อยพอใจเนาะเพราะว่าเราอยู่ในความดูแลของเขาถามว่าเขาพายูไปเล่นเพนบอลมาเหรอคือโฮสต์ทำหน้าแบบตกใจปนซีเรียสมากว่าทำไมเขาพายูไปเล่นเพนบอลแล้วแบบอยู่กลับมาตัวช้ำหมดอะไรอย่างนี้คือเขาก็อาจจะกลัวว่าเอ้ยเกิดเราเป็นอะไรไปใช่ไหมก็ต้องพาไปโรงพยาบาลด้วยมันก็เป็นความรับผิดชอบของเขาอีกตอนแรกๆโฮสก็แบบไม่ค่อยแฮปปี้เท่าไหร่ที่เราจะแบบคบกับคนนี้อะไรเงี้ยแต่เขาจะเป็นคนตื้อมากๆเขาจะแบบเทคมาตลอดคือชวนไปนู่นไปนี่มาตลอดก็ตอนนั้นเราคบกันได้ประมาณปีหนึ่งอะค่ะเพราะว่าตั้งแต่มาโอแพร์แรกๆก็เจอกันเลยมาอเมริกาได้ประมาณ 2-3 เดือนก็คือมีโอกาสได้รู้จักกับเขาเลยก็คือคบกันมาตั้งแต่ตอนนั้นจนกระทั่งเราจบโครงการโอแพร์เลยอะค่ะเขาก็ชวนคือจะเที่ยวกันทุกอาทิตย์คือตอนนั้นอะเราศุกร์เสาร์เราแอบขอโฮสต์ไปทำงานร้านอาหารไทยด้วยก็คือตามสไตล์เด็กนักเรียนหรือเด็กโอแพร์ที่มาเมืองนอกนะคะก็จะแอบไปทำงานร้านอาหารกันทำงานร้านอาหารพอเลิกงานเขาก็จะมารับเราไปรับเราแล้วเขาก็จะไปเที่ยวบาร์ต่อคือบาร์ที่นี่มันก็เหมือนแบบคือเหมือนเทคที่เมืองไทยอะไรเงี้ยค่ะก็จะไปเที่ยวกันทุกอาทิตย์เลยนะสมัยนั้นคืออายุยังน้อยเนาะก็ยังแบบมีแรงไม่เหนื่อยอะไรเงี้ยทำงานเลิก4-5 ทุ่มก็ยังไปเที่ยวต่อจนแบบตี 2 ตี 3ได้ไม่เหนื่อยก็คือไปแบบนั้นแทบทุกอาทิตย์เลยอะค่ะเขาก็พาไปเจอเพื่อนเขาตอนนั้นเรารู้แต่ว่าเขาทำงาน Air Force นั้นเราไม่ค่อยได้สนใจวงการข้าราชการทหารหรืออะไรอย่างนี้เท่าไหร่ทหารตำรวจอะไรเงี้ยมันก็ไม่ค่อยได้สนใจเนาะเรารู้แต่ว่าเขาทำงานอยู่ Air Force แล้วก็ฟังดูมันเท่มันเหมือนแบบหนัง Air Force One ที่เราเคยดูตอนเด็กๆตอนอยู่เมืองไทยคือตอนอยู่ในเมืองไทยอะโลกจะแคบมากจะคือไม่ค่อยได้รู้ได้เห็นอะไรไงคะเราก็เลยเหตุผลที่คบกับเขาว่าหนึ่งเขาจะเป็นคนค่อนข้างตื้อคือแบบจะส่งเมสเซจมาเจอเราทุกอาทิตย์ชวนเราไปเที่ยวทุกอาทิตย์แล้วก็เพราะว่าเรารู้ว่าเขาทำงานอยู่ Air Force เราไม่รู้ว่ามันคืออะไรตอนนั้นแต่เราว่ามันเท่ดีก็เลยลองคบดูก็ดีนะแล้วเขาก็พาเราไปเจอกับพ่อแม่เขาที่บ้านนะคะแล้วพ่อแม่เขาก็ดีคือเจอแม่เขาคือพ่อกับแม่เขาแยกทางกันเนาะแล้วพ่อเขาก็ไปมีครอบครัวใหม่แต่ว่าครอบครัวใหม่ของพ่อเขากับครอบครัวแม่เขาก็คือจะติดต่อกันตลอดเวลาเขาก็เจอกันอยู่เรื่อยๆก็เป็นครอบครัวที่น่ารักประทับใจค่ะแล้วที่เราประทับใจเขาอีกอย่างหนึ่งก็คือนอกจากว่าเขาคบเราแล้วเขาพาไปรู้จักกับครอบครัวไปรู้จักกับที่บ้านเขาแล้วพอที่บ้านเขามีงานอะไรอย่างเงี้ยอย่างเช่นเขากินเลี้ยงมีงานเลี้ยงอะไรกันภายในครอบครัวงาน Thanksgiving คริสต์มาสหรือว่าครบรอบแต่งงานของอาเขาอะไรเงี้ยเขาก็พาเราไปร่วมงานฉลองกับที่บ้านเขาตลอดเราก็เลยคิดว่าเขาก็ให้ความสำคัญกับเรานะแล้วก็พอคบกันได้ประมาณปีหนึ่งอะค่ะเกือบปีมั้งเพราะตอนนั้นคือเราเริ่มจะหมดสัญญากับโครงการโอแพร์ใช่ไหมคะแต่เราไม่อยากกลับเมืองไทยเพราะว่าเราทำงานร้านอาหารเรามีเพื่อนเราก็ตัดสินใจที่จะอยู่ต่อเพื่อที่จะทำงานเก็บเงินอันนี้ไม่แนะนำให้น้องๆที่จะมาร่วมโครงการโอแพร์ทำนะคะมันเป็นสิ่งที่ไม่ดีแล้วก็เป็นสิ่งที่ผิดกฎหมายด้วยค่ะตอนนั้นแหม่มก็ไปทำงานร้านอาหารเป็นร้านของเพื่อนไม่ใช่เพื่อนหรอกจำไม่ได้ว่า
ไปเจอร้านนี้ได้ยังไงแต่ว่าคือเจ้าของร้านอะอายุพอๆกับเราแฟนของเจ้าของร้านนะเนาะนัดเขาก็อายุพอๆกับเราแล้วก็มีเด็กทำงานในร้านที่อายุพอๆกับเราก็มีก็เลยรู้จักกันก็ได้ทำงานอยู่ด้วยกันอะไรเงี้ยแล้วพี่เจ้าของร้านที่เป็นแฟนของคนชื่อนัทเนี่ยเขาก็เป็นเพื่อนกับพี่เอกซึ่งพี่เอกเขาก็มีร้านอาหารไทยในบอสตันเหมือนกันแล้วพี่เอกเขาก็แบบว่ามีบ้านเช่าอยากจะเช่าไหมเขาแบ่งห้องให้เช่าคือเขาก็แบ่งห้องให้เราเช่าอยู่กับน้องอีกคนหนึ่งที่ทำงานด้วยกันก็เลยพอเราออกจากโครงการโอแพรเราก็ไปทำงานร้านอาหารแล้วก็ไปอาศัยเช่าบ้านเช่าห้องของพี่เอกอยู่เขาก็ยังมาเจอเราเรื่อยๆค่ะก็เจอกันทุกอาทิตย์ละวันหรือ2 วันอะไรเงี้ยเขาเป็นคนที่สม่ำเสมอมากคือเสมอต้นเสมอปลายคือตอนนั้นนะคะที่คบกันแต่ก็จะเท็กซ์มาคุยกันตลอดมารับเราไปเที่ยวตลอดจนวันที่เราแต่งงานตอนนั้นครอบครัวเขาไม่ค่อยได้เห็นด้วยเท่าไหร่เพราะว่าสถานะเราตอนนั้นคือ overstay เราอยู่แบบผิดกฎหมายเขาก็จะเริ่มมองว่าเราอยากจะแต่งงานกับลูกชายเขาเพราะว่าเราอยากได้กรีนการ์ดหรือเปล่าคือไม่ใช่ว่าครอบครัวเขาไม่ดีกับเรานะครอบครัวเขาก็ดีกับเราในระดับหนึ่งนะคะแต่เราก็เข้าใจว่าอีกอย่างคือเขาเป็นลูกชายของแม่เขาคนเดียวแต่เขาจะมีน้องต่างแม่อีก3 คนเนาะแต่ว่าเขาอยู่กับแม่โตมากับแม่แล้วก็เป็นลูกชายคนเดียวเราก็เข้าใจว่าแม่ก็อาจจะห่วงเป็นธรรมดาแต่ว่าเขาก็อาจจะคุยกันทั้งครอบครัวแหละว่าเราแต่งงานกับลูกชายเขาเพราะว่าเราแค่อยากได้กรีนการ์ดหรือเปล่าเพราะว่าเราอยู่แบบผิดกฎหมายสามีบอกเราว่าถ้าจัดงานแต่งงานที่อเมริกาก็คือฝ่ายผู้หญิงอะค่ะจะเป็นคนออกค่าใช้จ่ายในการแต่งงานส่วนผู้ชายก็คือจะออกค่าใช้จ่ายในการซื้อแหวนมั่นแหวนทั้งแหวนมั่นทั้งแหวนแต่งงานคือตอนนั้นอะเราทำงานเก็บเงินมาได้ปีหนึ่งเนาะทำงานอยู่โอแพรกับทำงานร้านอาหารเราเก็บเงินได้ปีหนึ่งได้ประมาณ10,000 เหรียญคือมันไม่เยอะนะคะตอนนั้นเมื่อ14 ปีที่แล้ว10,000 เหรียญเนี่ยเหมือนจะเยอะแต่ก็ไม่เยอะเพราะว่าสมัยนั้นอะเราเป็นโอแพรสมัยนั้นได้เบี้ยเลี้ยงเดือนละอาทิตย์ละ140 เหรียญเองนะคะแต่ว่ากินอยู่ในบ้านกับโฮสต์แต่เท่าที่รู้ตอนนี้คือได้เยอะขึ้นกว่าเดิมเท่าตัวแล้วหรืออาจจะแบบ2-3 เท่าเราก็ไม่แน่ใจแต่รู้ว่ามันเยอะกว่า140แล้วเราก็เลยบอกว่าเราไม่อยากจัดงานแต่งงานนะเพราะว่าเรามีเงินเก็บอยู่แค่นี้แล้วเราก็ต้องส่งเงินไปให้พ่อแม่ที่เมืองไทยด้วยแล้วเราก็อยากจะเก็บเงินเพื่ออนาคตเราก็บอกว่าถ้าจะแต่งเราก็อยากจะแค่จดทะเบียนคือแต่งกันเรียบๆไม่ต้องมีพิธีรีตองไปจดทะเบียนกันเฉยๆถึงแม้ว่าทางครอบครัวเขาอาจจะไม่ค่อยเห็นด้วยเท่าไหร่ที่ลูกชายเขาจะแต่งงานกับเราแต่เขาก็จัดงานแต่งงานให้เราคือตรงนี้เราก็คือซาบซึ้งในน้ำใจของทางที่บ้านทางพ่อกับแม่ของสามีมากที่ว่าเขาก็ออกงานค่าจัดงานเลี้ยงอะไรให้เราหมดเลยทั้งที่เราบอกว่าเราไม่อยากจัดเราไม่อยากได้พิธีอะไรทั้งนั้นเพราะเราเกรงใจเขาด้วยก็จัดพิธีแต่งงานแล้วครอบครัวเขาก็น่ารักมากค่ะเพราะว่าคือทุกคนเขาก็ถึงแม้ว่าเราก็ไม่รู้ว่าในใจลึกๆเขาอาจจะไม่ค่อยเห็นด้วยหรืออะไรยังไงแต่เขาก็จัดงานแต่งงานให้เราอาจจะเป็นเพราะว่าเขาเป็นลูกชายคนเดียวด้วยเนาะก็ดีใจแล้วก็ประทับใจมากๆค่ะที่ถึงแม้ว่าเขาจะไม่แฮปปี้กับงานแต่งงานของเราแต่เขาก็เต็มใจที่จะจัดงานแต่งงานให้กับเรากับสามีคือญาติเขาก็จะแบบโอ้ยแบบให้ซองให้ของขวัญอะไรมากันเยอะมากก็ดีใจมากค่ะคือแล้วเรามาตัวคนเดียวมาจากเมืองไทยตัวคนเดียวเราไม่มีครอบครัวที่นี่เราก็เลยมันเป็นความรู้สึกแบบมันอบอุ่นนะเนาะมันเหมือนกับว่าแบบมันเหมือนมีคนเหมือนเรามีครอบครัวอยู่ที่นี่ครอบครัวหนึ่งแต่สิ่งที่น่าเศร้าก็คือไม่ได้มีครอบครัวจากเมืองไทยมาค่ะเพราะว่าตอนนั้นเราอยู่แบบ overstay ด้วยเราก็คิดว่า
ไม่รู้ว่าพ่อแม่เราจะขอวีซ่ามาจะได้ไหมเพราะว่าจะมาหาเราอย่างเงี้ยเราอยู่แบบวีซ่าขาดยังไงก็คงขอไม่ได้แล้วก็คือตอนนั้นที่บ้านก็ยังไม่ได้มีเงินบางทีเขาก็เหมือนใจร้ายนะคือไม่ได้ว่าใจร้ายหรอกแต่เราก็เข้าใจว่าคืออย่างเรากับครอบครัวบางทีเราก็ยังมีอะไรที่เราไม่พอใจไม่แฮปปี้แต่ว่ามันก็เหมือนกันนะคะครอบครัวยิ่งครอบครัวของสามีอย่างเงี้ยเรารู้จักกับเขาแค่ปีเดียวแล้วเขาก็ไม่ใช่แบบครอบครัวของเราแท้ๆแล้วไม่ใช่คนไทยด้วยเพราะฉะนั้นช่วงแรกๆอ่ะมันจะยากนิดนึงในการที่เราจะปรับตัวหรือว่าเพราะเรายังไม่ได้รู้จักกันและกันดีพอจนถึงทุกวันนี้ก็ยังคิดว่ามันยังมีบางมุมที่เราไม่ได้รู้จากในส่วนของครอบครัวเขาหรือว่าครอบครัวเขาอาจจะมีบางมุมที่เขาไม่ได้รู้จักเราตอนที่แต่งงานกันตอนนั้นสามียังเพิ่งจะจอย Air Force ได้ประมาณ4 ปีนะคะเขาก็ยังยศน้อยอยู่เป็นยศเรืออากาศโทหรือว่ายศร้อยโทจนตอนนี้แต่งงานกันมา14 ปีเขาก็เป็นยศนาวาอากาศโทหรือว่ายศพันโทแล้วตอนนั้นเงินเดือนเขาก็ไม่ได้เยอะนะคะเงินเดือนเรืออากาศโทหรือว่าร้อยโทสมัยนั้นเขาได้อยู่ประมาณที่ 50-60K ต่อปีค่ะตอนนี้เขาอยู่ Air Force มาได้ประมาณ10เท่าไหร่แล้วอ่ะ16-17 ปีแล้วมั้งตอนนี้เป็นยศนาวาอากาศโทหรือว่าพันโทเงินเดือนก็จะอยู่ที่150-160K ต่อปีแต่ว่าเงินเดือนเขามันจะจำขึ้นทุกๆ2 ปีนะคะปีหน้ามันก็จะจำขึ้นไปอีกแล้วพอแต่งงานแล้วเราก็ต้องมูฟออกมาอยู่อพาร์ตเมนต์กันเองคือแม่ของไม้น่ารักมากคือเขาก็แบบเอาเฟอร์นิเจอร์ให้เราแบบเฟอร์นิเจอร์เก่าที่บ้านเขาอะนะคะเขาก็เอามาให้เราแล้วเขาก็ซื้อเฟอร์นิเจอร์ใหม่เข้าบ้านเขาถึงแม้ว่ามันแบบมันจะเป็นแบบของเก่าของแม่เขาแต่เราก็รู้สึกประทับใจเพราะว่าแม่เขาก็แบบคืออยากจะช่วยเราอะไรเงี้ยแล้วเขาก็ซื้อเข้าบ้านเขาก็ซื้อหม้อไหจานชามอะไรเนี่ยคือแม่ของไม้อะค่ะดีมากๆเขาซื้อของให้เราแบบเยอะมากๆเพราะว่าตอนนั้นคือเรากับไม้เหมือนกับต้องไปเริ่มต้นใหม่มีแต่ตัวเขาก็จะให้แบบเวลาแบบมีโอกาสพิเศษคริสต์มาสอะไรเขาให้ของขวัญมาเยอะมากแล้วตอนนั้นพอเรามีลูกใช่ไหมคะทางบ้านไม้อะเขาให้ของขวัญลูกเรามาเยอะมากจากเบบี้ชาวเวอร์คือเราแทบไม่ต้องซื้ออะไรเลยไม่ได้ซื้ออะไรเลยจริงๆข้าวของอุปกรณ์ของเล่นเสื้อผ้าทุกอย่างทางบ้านไม้เขาให้มาหมดเลยเขาซื้อให้เราหมดเลยซื้อให้จนลูกโตจนแบบ 4-5 ปีเลยค่ะพอลูกคนแรกได้2 ปีแล้วก็มีลูกคนที่2เขาก็ยังให้เหมือนเดิมคือให้แบบให้เด็กทั้ง2 คนเลยคือตรงนี้เราดีใจมากเพราะเรามาจากครอบครัวที่เมืองไทยใช่ไหมคะคือที่เมืองไทยอ่ะคือลูกหลานต้องซื้อของให้ผู้หลักผู้ใหญ่คืออยู่ที่นี่เราก็ซื้อของให้ผู้หลักผู้ใหญ่นะตามโอกาสแต่ว่าตอนนั้นอ่ะพอลูกเราตอนเล็กๆอ่ะคือที่นี่เขาให้ของขวัญลูกเราเยอะมากเยอะจนแบบเราไม่คิดว่าโอ๊ยมันเป็นธรรมเนียมหรืออะไรหรือว่าอาจจะเป็นความใจดีของทางบ้านครอบครัวสามีที่จะให้แบบคริสต์มาสทุกปีเนี่ยเราแทบจะได้ไม่ต้องซื้ออะไรมากเลยจนตอนนี้ลูกโตแล้วใช่ไหมคะเขาก็เริ่มเล่นของเล่นน้อยลงเนาะโตมามันก็ไม่ค่อยเล่นอะไรแล้วอะไรเงี้ยส่วนใหญ่ก็จะได้แต่พวกแบบของใช้จำเป็นเสื้อผ้ากระเป๋าหรืออาจจะมีแบบของเล่นบางทีอย่างเลโก้อะไรเขายังเล่นอยู่อะไรเงี้ยเขาก็จะบอกคุณย่าว่าเขาอยากได้เลโก้เซตนี้คือคุณย่าก็จะแบบซื้อให้เป็นของขวัญคริสต์มาสเรื่องปัญหากับแม่สามีมันก็มีบ้างค่ะธรรมดาเหมือนทั่วๆไปเนาะแต่ว่าของเรามันอาจจะไม่ได้รุนแรงมากอาจจะเป็นเพราะว่าเวลามันมีอะไรที่กระทบกระทั่งกันหรืออะไรที่เรามีความรู้สึกว่าเขาไม่แฮปปี้หรือเขาอาจจะเหมือนใจร้ายกับเราในบางทีแต่เราจะคิดตลอดเวลาว่าเขาอะมีบุญคุณกับเรามากๆคือตั้งแต่เขาจัดงานแต่งงานให้เราใช่ไหมคะ คือตั้งแต่เขาจัดงานแต่งงานให้เราใช่ไหมคะแล้วก็ซื้อของขวัญให้ลูกเราเยอะแยะมากมายคือตรงเนี้ยเรารู้สึกทุกครั้งที่
ที่เรารู้สึกว่ามันมีอะไรไม่โอเคเราก็จะพยายามย้อนกลับไปนึกถึงตรงนี้ตลอดคือตั้งแต่วันที่เขาจัดงานแต่งงานให้เราวันที่เรา move ออกจากบ้านเขามาอยู่อพาร์ตเมนต์เขาให้เฟอร์นิเจอร์ให้แบบช่วยเหลือเรามาให้ข้าวให้ของเราคริสต์มาสเขาก็จะให้เงินให้กิฟต์การ์ดให้เช็คของขวัญให้ของขวัญของเรากับลูกๆมาเยอะมากทุกครั้งเราก็จะคิดถึงบุญคุณของครอบครัวสามีมาตลอดเพราะฉะนั้นเราก็พยายามที่จะไม่ไปกระทบกระทั่งกับเขาหรือว่าเราก็พยายามคิดว่าเขาก็เหมือนเป็นพ่อแม่ของเราด้วยเพราะฉะนั้นเราเวลาเกิดอะไรขึ้นมาเราก็จะอยู่แบบคือเงียบๆเพราะเราคิดว่ายิ่งถ้าเราไปแบบมองเขาในแง่ไม่ดีหรือว่าไปพูดกับสามีว่าเอ้ยพ่อแม่ยูแบบอย่างงู้นอย่างนี้นะอะไรเงี้ยมันก็เหมือนถึงแม้ว่าจะไปพูดลับหลังกับสามีหรือกับเพื่อนหรือกับใครก็ตามมันก็เหมือนกับว่าเราไม่เคารพครอบครัวเขาในระดับหนึ่งคือมันไม่ใช่ไม่พูดเลยนะคะมันก็มีบ้างแบบคือปรึกษากับเพื่อนนิดหน่อยแต่ว่าเราไม่ได้พูดกับเขาในมองในแง่ร้ายหรืออะไรเราก็บอกแค่ว่าคือเราก็จะพูดในส่วนของแค่เหมือนเราระบายอะไรนิดๆหน่อยๆแต่ว่ามันก็ไม่ได้มีอะไรร้ายแรงมากจริงๆเพราะอย่างที่บอกว่าเราพยายามนึกถึงบุญคุณของเขาเพราะว่ายังไงเขาก็มีบุญคุณกับเราและยังไงเขาก็ยังดีกับเราอยู่มันไม่ได้มีอะไรเลวร้ายตลอดบางทีมันอาจจะเป็นแค่คำพูดและท่าทางที่แสดงออกมาแล้วทำให้เรารู้สึกเสียใจหรือว่าเศร้าน้อยใจแต่เราก็พยายามจะคิดตลอดว่ามันเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆเรายังไงเราก็ต้องเคารพผู้ใหญ่แล้วทุกอย่างมันก็จะผ่านไปด้วยดีการที่เราไม่ไปรุนแรงตอบโต้เขาหรือว่าการที่เราไม่ไปพูดกับสามีว่าเอ้ยครอบครัวเธอยังงู้นอย่างนี้นะอะไรเงี้ยมันเป็นการให้เกียรติครอบครัวของสามีเราด้วยแล้วทำให้เขาไม่มีปัญหากันด้วยเขาก็ไม่ต้องลำบากใจว่าโอ๊ยอะไรอ่ะแบบคือคนนี้ก็เมียคนนี้อีกฝั่งหนึ่งก็ครอบครัวเราก็ไม่อยากให้ทุกคนลำบากใจเพราะฉะนั้นปัญหาเรื่องลูกสะใภ้แม่สามีกับเรามันก็ไม่ได้รุนแรงอะไรมากค่ะแล้วทุกวันนี้แม่สามีก็ยังดีกับเรามากๆเหมือนเดิมถ้าเรามองผ่านคำพูดหรือการแสดงออกบางครั้งบางอย่างไม่ต้องเอามาใส่ใจแล้วก็พยายามคิดตลอดว่าเขาอะมีบุญคุณกับเราแล้วเขาก็เป็นเหมือนครอบครัวเราเป็นเหมือนพ่อแม่ของเราแล้วทุกอย่างมันก็จะดีเพราะว่าคือเราไม่ได้อยู่บ้านเดียวกันอยู่แล้วไงคะก็นานๆเจอกันทีแต่แม่เขาก็จะน่ารักมากไม่ว่าเราจะย้ายไปอยู่รัฐไหนคือตั้งแต่แต่งงานกันมาย้ายมาอยู่กี่ที่แล้วเนี่ยจากบอสตันอยู่ที่บอสตันแล้วก็ย้ายไปอยู่โอไฮโอบอสตัน2 ปีโอไฮโอ1 ปีตอนนั้นสามีไปเรียนต่อปริญญาโทใบแรกของโรงเรียน Air Force ที่โอไฮโอปีหนึ่งเสร็จแล้วก็ได้ไปอยู่นิวเม็กซิโก2 ปีจากนิวเม็กซิโกไปอยู่ที่แคลิฟอร์เนีย4 ปีแคลิฟอร์เนียตอนนั้นเขาไปเรียนต่อปริญญาโทใบที่2ของโรงเรียน Air Force เหมือนกันนะคะเป็นTest Pilot School เรียนแค่ปีเดียวแต่ว่าพอเรียนจบปีนึงก็ได้ assignment อยู่ที่นั่นต่อ3 ปีจากแคลิฟอร์เนีย3 ปี4 ปีเราก็ย้ายมาอยู่ฟลอริดา4 ปีแล้วก็ไปอยู่โอคลาโฮมา2 ปีแล้วก็กลับมาอยู่ฟลอริดาอีกตอนนี้ย้ายมาทั้งหมด6 รัฐแล้วแม่สามีก็จะไปเที่ยวหาเราทุกรัฐไม่ว่าเราจะย้ายไปไหนเขาก็จะเที่ยวไปแบบคือบินไปเยี่ยมเราตลอดเขาก็น่ารักมากค่ะก็ยังเสมอต้นเสมอปลายยังใจดีกับเรายังใจดีกับหลานๆคิดว่าอันนี้อาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ความสัมพันธ์ของเรากับของครอบครัวสามีก็ยังถือว่ายังคงราบรื่นเหมือนเดิมเพราะว่าเวลาเกิดปัญหาอะไรขึ้นมาค่ะเราเป็นเด็กเนาะทางที่ดีคือเราไม่ควรจะตอบโต้รุนแรงหรือว่า
คือในความคิดของแหม่มนะคะแต่ว่าของคนอื่นแต่ละคนอ่ะจะเจอประสบการณ์ไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นการแสดงออกหรือปฏิกิริยาตอบโต้ในแต่ละในของสถานการณ์ของแต่ละคนอาจจะไม่เหมือนกันแต่อย่างของแหม่มเนี่ยที่แหม่มทำได้ก็คือยังไงเราก็จะเคารพพ่อกับแม่ของเขาค่ะเราจะไม่เอาเรื่องของเขาไปพูดไม่ดีกับสามีหรือว่ากับคนอื่นเพราะว่ามันอาจจะทำให้ปัญหามันแย่ลงไปเรื่อยๆตอนนี้แต่งงานกันมา14 ปีแล้วความรักก็ไม่เหมือนเดิมค่ะที่เหมือนเดิมก็คือทั้งเรากับเขาไม่ใช่คนหวานแหววไม่ใช่คนแบบเอาใจกันและกันเท่าไหร่คือจะเป็นคนออกแบบแนวแบบเฉยๆง่ายๆมากกว่าจริงๆไม่ใช่ว่าเราไม่ชอบแบบอะไรหวานๆกุ๊กกิ๊กโรแมนติกแล้วเราชอบเมื่อก่อนตอนแต่งงานใหม่ๆก็จะมีบ้างอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าตอนนั้นเราคือพอมีลูกเราก็ไม่ได้ทำงานเนาะเราก็อยู่เป็นแม่บ้านเต็มตัวแล้วก็เวลามีวันสำคัญเราก็แบบแบบทำกับข้าวทำกินอะไรกันในครอบครัวซื้อดอกไม้มาแบบปาร์ตี้เล็กๆกันเองภายในครอบครัวแต่ตอนนี้ลูกๆโตแล้วเราชีวิตเราก็ค่อนข้างจะยุ่งขึ้นนะเพราะเรากลับไปทำงานเราดูหุ้นด้วยแล้วเด็กๆโตมาเด็กๆก็คือเล่นซ็อกเกอร์คือทุกวันนี้ก็จะมีอาทิตย์หนึ่งมี7 วันเราก็จะมีซ็อกเกอร์ของลูกเนี่ยอาทิตย์ละ5 ถึง 6 วันทุกอาทิตย์เป็นอย่างนี้อย่างเสาร์อาทิตย์นี้เขาก็ไม่ได้อยู่ค่ะเมื่อวานวันครบรอบแต่งงานก็ไม่ได้ทำอะไรเพราะว่าเขากลับมาจากทำงานเด็กๆกลับมาจากโรงเรียนเขาก็ออกเดินทางไปต่างเมืองเลยเพราะว่าลูกๆมีทัวร์นาเมนต์คือตอนนี้ซ็อกเกอร์ของลูกๆมาเป็นอะไรที่มีบทบาทในครอบครัวเยอะมากมีเวลาไปเที่ยวไม่มีเวลาทำอะไรคือเราเหนื่อยทำงานก็เหนื่อยดูหุ้นก็เหนื่อยทำงานบ้านอีกสามีก็เหมือนกันสามีก็ทำงานตอนเย็นเลิกเรียนมาผัดกันแบบขับรถรับส่งลูกเพราะลูกเล่นซ็อกเกอร์ทั้ง2 คนรับส่งคนนี้เสร็จกลับมาบ้านไปรับคนนู้นไปรับอีกคนนึงไปส่งแล้วก็ไปรับอะไรเงี้ยคือยังเป็นอย่างนี้ตลอดคือมันก็เลยเหนื่อยอะค่ะคือเด็กๆเขาเล่นซ็อกเกอร์แล้วเขาแฮปปี้ไงคะเขามีความสุขเราก็เลยสนับสนุนเขาตรงนี้ก็มันก็เหมือนเป็นหน้าที่ใหญ่ของพ่อกับแม่ค่ะที่จะต้องบางทีเราก็ต้องเสียสละความสุขเพื่อลูกเพื่อความสุขของลูกก็ยอมไม่ได้ไปไหนไม่ได้ไปเวเคชั่นยอมที่จะแบบไม่ได้แบบทำอะไรสนุกกับชีวิตมากมายก็เพื่อที่ว่าจะให้ลูกก็เพื่อที่จะสนับสนุนให้ลูกได้แบบมีเวลากับซ็อกเกอร์เยอะๆให้เขาได้ทำในสิ่งที่เขาชอบแล้วก็มีความสุขทุกอย่างล้วนเกิดจากใจของเราเองค่ะถ้าเราพยายามคิดบวกมองสิ่งต่างๆในทางที่ดีมันอยู่ที่ความคาดหวังของเราว่าเราจะคาดหวังกับสิ่งรอบๆตัวหรือว่าสิ่งที่เราคาดหวังจากคนรอบข้างเราจะคาดหวังมากน้อยแค่ไหนแต่การที่ในใจเราถ้าใจเราสามารถหาความสุขให้กับใจเราเองได้มีกำลังใจมีความคิดที่ดีๆมีพลังงานบวกๆอยู่กับคนรอบข้างที่คอยแบบสนับสนุนพลังงานบวกให้เราตลอดเวลาเท่านี้ชีวิตเราก็จะมีความสุขโดยที่บางทีชีวิตเรามันก็ไม่ได้ต้องการความเพอร์เฟกต์อะไรเลยขอบคุณมากๆนะคะที่ช่วยติดตามคลิปช่วยกด subscribe ช่วยกดไลค์คืออะไรพวกแบบเล็กๆน้อยๆพวกนี้มันก็จะเป็นกำลังใจสำหรับคนทำคลิปใหม่ๆอย่างเราค่ะแล้วโอกาสหน้ามาเจอกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ